Art of Daily วันนี้จะพาไปเสพผลงานภาพถ่ายเจ๋งๆของศิลปินช่างภาพชาวอังกฤษคาร์วอร์เนอร์เมื่อมองแว็บแรกเราอาจจะมองเห็นเป็นทะเลทรายหรือว่าภูเขาแต่หลังจากค่อยๆจ้องมองดีๆอาจจะพบบางส่วนของร่างกายมนุษย์อยู่ ศิลปินใช้เทคนิคการถ่ายภาพที่ทำให้เกิดการลวงตาเป็นมุมมองใหม่ๆที่เกิดจากส่วนต่างๆในร่างกายของเราเป็นการเปิดทัศนียภาพที่ไม่ได้มีในธรรมชาติได้อย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวอีกทั้งถ้าเราลองมองเข้าไปที่ผิวหนังใกล้ๆศิลปินก็อยากให้เราฉุดคิดมองย้อนกลับมาที่ชีวิตว่าในแต่ละร่างกายเนี่ยต่างผ่านเรื่องราวต่างๆผ่านการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเห็นได้จากรอยแผลรอยย่นที่เกิดจากการเวลาหรือว่าบางคนอาจถูกทำร้ายร่างกาย